ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะท่านสถาพร นิพาวงศ์นะคะอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะท่านพันตำรวจโทนะคะจักริดนะคะชูพงศ์ท่านรองอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ค่ะวันนี้นะคะเป็นเกียรติอย่างสูงนะคะขอเรียนเชิญค่ะกราบสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับพี่ๆเรียกพี่ๆแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับพี่ๆนะครับชาวชมรมสวนะครับสวของเทศบาลตำบลท่าสายลวดนะครับวันนี้นะครับกับผมนายสถาพร นิพาวงศ์นะครับเป็นตำแหน่งอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับปฏิบัติหน้าที่นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับให้กับประชาชนนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องของการคุ้มครองสิทธินะครับของประชาชนนะครับวันนี้อีกท่านหนึ่งเดี๋ยวให้ท่านจักริดแนะนำตัวนิดนึงนะครับเริ่มมาเลยครับสวัสดีครับผมชื่อจักริดนะครับเป็นรองอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธินะครับเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตช่วงแรกนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำเสนอว่าเอาหัวข้อหลักๆนะครับที่จะมาคุยกับพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับของท่าสายลวดนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะครับสิ่งที่จะต้องกระทบกระเทือนกับตัวเรานะครับในเรื่องทางกฎหมายยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขออนุญาตว่าสิทธิ์ของพี่ๆนะครับผู้สูงอายุนะครับตามกฎหมายนะครับผู้สูงอายุหมายถึงบุคคลที่มีอายุตั้งแต่กี่ปีขึ้นไปก็ตั้ง60 ปีนะครับถูกต้องนะครับที่ทางกฎหมายนะครับตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุนะครับปี2546นะครับกำหนดเรื่องสิทธิ์นะครับเป็นสิทธิ์ของเรานะครับที่พึงได้รับจากการดูแลจากรัฐนะครับประการแรกนะครับที่ครับจากที่ทางเรือมาคือการบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับเป็นสิทธิในทางกฎหมายที่เราพึงจะได้รับนะครับจากทางหน่วยงานรัฐนะครับที่มีหน้าที่ในการดูแลนะครับก็คือจากทางเจ้าที่สาธารณสุขนะครับทางโรงพยาบาลนะครับสิทธิในเรื่องของการศึกษานะครับการศาสนาและข้อมูลข่าวสารนะครับนี่นะครับที่ทางเทศบาลจัดกิจกรรมนะครับให้ความรู้นะครับจากเป็นโรงเรียนจากเป็นมหาวิทยาลัยนี่ก็เป็นสิทธิตามกฎหมายนะครับที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับว่าพี่ๆนะครับผู้สูงอายุนะครับพึงจะได้รับนะครับ3ก็คือการประกอบอาชีพหรือการฝึกอาชีพที่เหมาะสมนะครับสิทธิตรงนี้นะครับผ่านในรูปแบบของกองทุนผู้สูงอายุนะครับไม่ทราบมีใครเคยกู้ไหมครับมีเคยแล้วนะครับส่งเข้ามาครับส่งกันวันนี้ผมเป็นอัยการตอนอยู่ในกรุงเทพอยู่กองคดีแพ่งนะครับก็จะมีลูกค้าเป็นคุณลุงคุณป้าเยอะนะครับบางทีกู้เขาเป็นประกอบอาชีพนะครับดอกเบี้ย 0% นะครับแล้วปรากฏว่าพอกู้ออกมาเสร็จปุ๊บลูกหลานก็ไปหมดเลยนะครับก็นึกว่าให้เปล่านะครับปรากฏว่าตอนหลังทางกองทุนผู้สูงอายุนะครับเขาส่งเรื่องมาให้ทางพนักงานอัยการยื่นฟ้องนะครับขอรับส่วนลดนะครับค่าโดยสารนะครับยานพาหนะนะครับถ้าอยู่กรุงเทพมหานครนะครับเพิ่งทราบว่าในรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยนะครับจะให้สิทธิกับผู้สูงอายุในการโดยสารด้วยนะครับรถเยอะเหมือนกันนะครับบางทีเกิดเหลือประมาณ 50% ก็มีนะครับวันนั้นก็เป็นกิจกรรมเป็นสิทธิในกฎหมายที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องออกให้นะครับรถไฟนะครับรถโดยสารต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิทธิตามกฎหมายที่กำหนดไว้7สิทธิของการเรื่องการยกเว้นในการเข้าเยี่ยมชมนะครับที่ท่องเที่ยวที่เป็นของรัฐนะครับในการจัดหาเนี่ยบัตรผู้สูงอายุเนี่ยนะครับบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนลดนะบางที่ก็จะให้การของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์แม่สอดนะครับก็มีการรับเคสจากคุณลุงป้านะครับที่เกิดปัญหาไม่ว่าจากบุตรหลานภายในบ้านนะครับก็มาปรึกษาแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากทางสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์แม่สอดก็หลายท่านนะครับก็พยายามในการดูนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องได้รับการดูแลจากรัฐเนี่ยก็จะมีการแนะนำดำเนินการนะครับหน้าที่ของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ก็จะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายนะครับอยู่ที่ตึกสำนักงานอัยการในตัวอำเภอนะครับติดกับศาลจังหวัดแม่สอดนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นตึกสีส้มอยู่ด้านซ้ายมือของสำนักงานของศาลจังหวัดแม่สอดนะครับก็เป็นที่ตั้งอยู่ชั้นล่างนะครับเปิดทุกวันนะครับถึงวันเสาร์เลยนะครับวันเสาร์เราก็เปิดนะครับ
ทั้งวันนะครับเพื่อให้คำปรึกษานะครับสิทธิข้อ10นะครับสิทธิในการครับและกฎหมายอาญานะครับสองกฎหมายเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันนะครับโดยกฎหมายแพ่งเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการที่เรามีสิทธิตามกฎหมายนะครับเช่นสิทธิภายในครอบครัวสิทธิในการที่จะต้องนะครับมีหน้าที่ในการกระทำต่อบุคคลภายในครอบครัวบิดามารดามีหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูต่อบุตรนะครับถ้ามีใครเอาบุตรของเราไปนะครับโดยเราไม่ได้เป็นคนอนุญาตนะครับหรือยินยอมเนี่ยนะครับสิทธิตรงนี้นะครับเรียกว่าสิทธิในการที่มีหน้าที่ในการอุปการะเลี้ยงดูของเราในถูกต้องสิทธินะครับก็สามารถที่จะใช้สิทธิทางศาลเนี่ยดำเนินการได้นะครับในเรื่องทางแพ่งเนี่ยเช่นการไปเช่าซื้อยานพาหนะนะครับอาจจะมีลูกหลานนะครับไปเช่าซื้อนะครับแล้วบางเคสก็มาให้พี่ๆบางส่วนนะครับไปเซ็นค้ำประกันนะครับผลของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับมันมีผลกระทบอย่างไรบ้างในส่วนนี้เดี๋ยวผมพูดอธิบายโดยเฉพาะเรื่องหลักๆที่เป็นปัญหาเข้ามานะครับลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ากฎหมายแพ่งนะครับมันเป็นเรื่องของการเช่าทรัพย์นะครับไปเช่าบ้านนะครับเช่าซื้อยานพาหนะนะครับกู้ยืมเงินนะครับจากเอกชนด้วยกันเองกับประชาชนก็เป็นเรื่องทางแพ่ง ตำรวจเป็นไงครับรับแจ้งความไหมรับไหมรับแจ้งความเป็นคดีอาญาไหมครับไม่ตำรวจก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะไปเรียกคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งมานั่งคุยกันว่าทำไมถึงไม่ใช้หนี้เขายอมรับกันไหมว่าเป็นหนี้กันไหมเขาทำบันทึกลงบันทึกประจำวันไว้ว่าเป็นหนี้แต่เขาลงไว้เป็นอะไรครับเป็นการดำเนินคดีไหมไม่เขาลงไว้เป็นหลักฐานใช่ไหมครับเพราะมันไม่เป็นคดีอาญาถูกต้องงั้นจับครับพี่จักริดเขารู้หมดแล้วครับ สุดยอดเลยนะครับตรงนี้เป็นพื้นฐานที่เกิดปัญหาเยอะนะครับบางคนเข้าใจว่าเขายืมเงินไปแล้วไม่จ่ายมันเท่ากับเป็นการฉ้อโกงเคยได้ยินคำนี้ไหมครับคำว่าฉ้อโกงหรือถูกโกงนะครับถ้อยคำมันใกล้เคียงกันนะครับมันใกล้เคียงกับคำว่าผิดสัญญาที่เราบอกว่าเรากู้ไปแล้วเราไม่ชำระเนี่ยนะครับเราบอกคนที่ฉ้อโกงกฎหมายอาญามีความผิดฐานฉ้อโกงไหมมีไหมครับมีนะครับกฎหมายเขียนไม่ได้มีความผิดฐานฉ้อโกงเหมือนกันแต่คำว่าฉ้อโกงตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับถ้าเกิดความเข้าใจผิดของประชาชนก็คือคำว่าฉ้อโกงในกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับมันเป็นกรณีที่มีเจตนาทุจริตมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าจะไปหลอกเช่นหลอกว่าแม่ให้มาเอาเงินนะครับจากสมมติเป็นลูกนะครับตัวผู้เสียหายเป็นลูกเนี่ยนะครับหลอกว่าแม่ให้มาเอาเงินทางด้านนี้เขาเข้าใจว่าแม่เนี่ยของตัวเองเนี่ยอยู่ที่หนึ่งนะครับบอกผ่านคนนี้ให้มาเอาเงินจากเราไปนะครับเราก็ให้เงินไปนะครับซึ่งปรากฏว่าจริงๆตอนหลังในคนนี้ก็เอาเงินไปใช้จ่ายเลยนะครับโดยแม่เนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับเป็นพฤติการอย่างนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของความผิดทางอาญาที่เรียกความผิดฐานฉ้อโกงนะครับนั่นคือเจตนาทุจริตมาตั้งแต่ต้นไม่มีการบอกจากคุณแม่ว่าให้มาเอาเงินแต่มาหลอกนะครับความผิดฐานฉ้อโกงนะครับคือโดยทุจริตนะครับหลอกลวงนะครับบุคคลอื่นนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินนะครับเพราะฉะนั้นความผิดนี้คือความผิดฐานฉ้อโกงอันนี้ติดคุกนะครับแต่ต่างจากการกู้ยืมนะครับอย่างที่ท่านสาวบอกเมื่อกี้นะครับการกู้เป็นเรื่องสมัครใจผู้ให้กู้นะครับผู้กู้เนี่ยสมัครใจที่จะทำไมครับทำสัญญากู้นะครับในการนำเงินไปใช้จ่ายต่างๆนะครับแล้วตอนหลังเมื่อถึงเวลากำหนดที่จะต้องนำเงินคืนนะครับเขาไม่นำเงินมาคืนแบบนี้เนี่ยมันเป็นความผิดทางแพ่งนะครับซึ่งไม่ใช่ทางอาญานะครับโทษลักษณะมันจะแตกต่างออกไปนะครับในส่วนนี้ครับนอกจากนั้นเนี่ยเราเป็นสวอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับบางครั้งมันมีการรูปแบบของการฉ้อโกงมาที่บ้านเราตอนนี้นะครับโทรศัพท์เนี่ยนะครับอย่าว่าโทรศัพท์ท่านเลยท่านอยู่ท่าสายลวดเนี่ยผมขับรถผ่านท่าสายลวดเนี่ยนะครับผ่านเลาะเขตชายแดนไปเนี่ยบางครั้งจะมีข้อความในแม่แต่ส่งเข้ามาเฉยๆเลยนะครับให้ทำนั่นมีรางวัลจะให้มั่งล่ะมีอะไรมาให้มั่งล่ะนะครับหรือไม่ก็มาที่บ้านท่านเลยนะครับจะมาช่วงเวลาพามไทม์ช่วงเวลาไหนครับช่วงเวลาที่ท่านจะนอนนะครับคนสูงอายุบ่ายๆก็จะนอนใช่ไหมอาจจะตื่นช่วงเย็นๆสัก4-5 โมงเย็น
ช่วงที่ท่านตื่นนอนใหม่ๆ4 โมงเย็นเนี่ยกำลังจะไปรับหลานหรือไปรับหลานมาแล้วเนี่ยนะครับวุ่นวายอยู่เนี่ยมาเลยยายขายอะไรอ่ะยายขายอะไรอ่ะอ๋อยายขายนี่ลงเนี่ยยายที่ดินยายสวยมากเลยนะข้างหน้าเนี่ยติดเขานะข้างหลังติดน้ำเลยนะมีแม่น้ำผ่านเลยมีคนเขาสนใจจะซื้อเนี่ยเขาให้ผมมาเป็นนายหน้าเนี่ยเดี๋ยวยายเซ็นสัญญากับผมนะเดี๋ยวผมที่ยายจะเอาไร่เท่าไหร่ล่ะยายบอกถ้าเอาไร่ละสัก500,000ยายผมว่า1,500,000ก็ขายได้นะยายนะเดี๋ยวเราเซ็นสัญญาไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาใหม่มันเอาตังค์วันนี้เลยไหมไม่มันต้องทำให้เราตายใจก่อนมันกลับบ้านไปวันรุ่งขึ้นมันมาใหม่ยายผมไปหานะนายคนมาแล้วนายคนก็บอกว่าจะเอาหมดเลยเนี่ยของยายมีกี่แปลงเนี่ยมี5 ไร่ใช่ไหมไอ้แปลงข้างๆเดี๋ยวยายไปคุยให้ผมหน่อยนะเอาอีก10 ไร่เลยยายนะเอาตรงนู้นด้วยเอาตรงนี้ด้วยนะยายรวมแปลงเลยนะ1,500,000เนี่ยผมให้ยายเลยผมให้ยาย1,300,000เนี่ยผมขอไร่ละ200,000นะยายเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวแต่ว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายที่ผมจะต้องเอาไปติดต่อกับที่ดินนะเวลาไปโอนที่ดินนะมันต้องไปติดต่อเขาเนี่ยเราจะได้เอาเงินเลยไงแล้วเดี๋ยวผมต้องไปให้แบงค์ด้วยนะแบงค์ตอนที่เราไปรับเงินที่แบงค์เนี่ยถ้าเกิดเราเงินมันเยอะแบงค์เขาไม่เตรียมเงินไว้ให้เราทันนะเราต้องเอาไปให้ที่แบงค์เขาด้วยนะยายนะเดี๋ยวยายโอนมาเอาเงินมาให้ผมสัก50,000ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมก็ไปจัดการตรงนี้ให้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นายคนเข้ามาเนี่ยยายดูดิดูข้อความดิเนี่ยยายเขาบอกเลย1,500,000เดี๋ยวพรุ่งนี้จะโอนมาให้30 ล้านน่ะยายเอาไหมยายเอาหรือไม่เอาแล้วแต่ยายนะตัดสินใจนะยายวันนี้แค่50,000เนี่ยเดี๋ยวผมไม่ทำให้เลยเดี๋ยวผมก็มาจากกรุงเทพเนี่ยผมว่าเหนื่อยเดี๋ยวผมมาเนี่ยผมไม่เอาที่แม่ตามาอีกเนี่ย50 กว่าไร่เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะเอาเงินไปจ่ายเขาเนี่ย50,000ยายให้ไหมพรุ่งนี้จะเอา30 ล้านกับ50,000น่ะโอ้ยไปเอาเงินเก็บใหญ่เลยโอ้ยไปเอามาให้ผมเสร็จยายพรุ่งนี้ไปเจอสำนักงานที่ดินนะไปหาช่อง5นะยายไปแต่8 โมงเลย4 โมงเย็นยังไม่มีใครมาเลยเป็นไงได้ขายไหมที่ดิน เห็นไหมครับมันมาแบบนี้มันมาถึงหน้าบ้านเรานะครับ เงินอะไรก็ตามนะครับฝากเตือนสตินิดนึงเงินยังไม่มาเงินเขายังไม่มาเงินเราก็อย่าเพิ่งไปนะครับเงินเราจะไปก่อนเงินเขานะครับอันนี้ฝากเป็นเคสให้ทางเราเป็นข้อนะครับเวลาคนตายสมมติว่าเป็นผู้ชายนะครับโดยปกตินะครับมันจะมีวงศาคณาญาติที่เราพูดกันเครือญาติมีใครบ้างนะครับระดับเหนือขึ้นไปกับระดับล่างลงมานะครับโดยปกติเราเหนือขึ้นไปก่อนตัวคนตายนี้ย่อมจะต้องมีใครครับมีพ่อแม่นะครับตามกฎหมายเรียกว่าบิดามารดานั่นเองนะครับพ่อแม่นะครับท่านเหนือขึ้นไปอีกตัวพ่อแม่เนี่ยนะครับในฝั่งพุทธนะครับฝั่งพ่อนะครับมีกรณีที่พ่อกับแม่นะครับมีพี่น้องร่วมกันนะครับบุคคลที่อยู่ในกับผู้ตายเนี่ยเราเรียกว่าพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนึกออกไหมครับอันนี้ก็จะใช้ชื่อแบบนี้เดี๋ยวพูดติดไว้ก่อนนะครับคร่าวๆนะครับกรณีนะครับคุณพ่อนะครับอันนี้เป็นที่นิยมของคนไทยนะมีหลายเมียนะครับมันก็จะเกิดกรณีแบบนะครับมีเมียที่2ของพ่อนะครับแม่น้อยแม่ใหญ่ก็จะมีวิธีเรียกของเขานะครับมันก็จะมีกลุ่มเกิดขึ้นมาตอนนี้เราเรียกว่าพี่น้องร่วมแต่บิดานะครับอันนี้ก็มีสิทธิทางกฎหมายเหมือนกันเดี๋ยวที่ไปต่อไปนะครับเดี๋ยวที่ไปนะครับในฝั่งของพ่อทำไมครับก็ย่อมจะต้องมีปู่กับย่านะครับเช่นเดียวกันพี่น้องนะครับของพ่อนะครับพี่ของพ่อเราเรียกว่าลุงก็เป็นผู้ชายผู้หญิงเรียกน้องของพ่อเรียกนะครับฝั่งแม่นะครับพ่อแม่ของแม่ก็คือตากับยายนี้เป็นถ้อยคำในกฎหมายนะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นบุคคลที่มีสิทธิรับมรดกคือใครบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตากับยายนะครับก็จะเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกด้วยเหมือนกันแต่ว่ามันจะต้องดูองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับพี่น้องของตากับยายพี่น้องของแม่นะครับพี่ของแม่เราเรียกลุงป้าเหมือนกันแต่น้องของแม่เราเรียก
นะเห็นไหมครับเราเรียกต่างออกไปนะครับ อันนี้คือตัวสูงขึ้นอันนี้ตัวล่างลงนะครับคนตายนะครับมีคู่สมรสไหมนะครับถ้ามีคู่สมรสคำว่าคู่สมรสเนี่ยคือถ้ากรณีจดทะเบียนสมรสมันจะก่อให้เกิดสิทธิต้องจดนะครับกฎหมายจะรองรับสิทธิในทรัพย์สินในกรณีต้องจดทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาหลอกผู้ชายชอบมาหลอกว่าไม่เป็นไรหรอกจดทะเบียนเป็นแค่เอกสารความรักเรายิ่งยืนอย่าไปเชื่อมันนะครับต้องจดทะเบียนจับหักคอแล้วก็ไม่จดนะครับจัดงานใหญ่โตนะครับแต่ไม่จดทะเบียนผลที่ทางกฎหมายจบข่าวไม่ได้สักกระบาทนะครับเพราะฉะนั้นล็อกคอกันนะครับเอามันไปจดให้ได้นะครับแล้วทรัพย์สินมันจะเป็นของเราครึ่งหนึ่งนะครับวิธีคิดง่ายๆนะครับต้องจดทะเบียนนะครับขณะเดียวกันทำไมครับมีลูกนะครับและกรณีมันเกิดผลบางเคสถ้าเกิดนะครับลูกตายเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาแทนที่คือหลานอย่างนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นคร่าวๆนะครับแต่ขณะเดียวกันทำไมครับคนตายก็เหมือนกันการนิยมคนไทยบางส่วนมีเมียน้อยนะครับเมียน้อยอาจจะเป็นเมียที่สองก็ไม่ได้เมียหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่จดเมียสองจดก็เป็นไปได้นะครับคำว่าเมียน้อยหลวงเนี่ยมันเป็นภาษาพูดนะครับจะทำกฎหมายดูอย่างเดียวว่าจดทะเบียนไหมจดแล้วจดอีกไม่ได้ต้องอย่างคนแรกก่อนถึงจะจดคนที่สองนะครับจดซ้อนไม่ได้กฎหมายไม่รองรับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรณีทำไมครับมีเมียน้อยแล้วทำไมครับลูกเมียน้อยนะครับเอาหลักกฎหมายก่อนนะครับเวลาคนนี้ตายและญาติอยู่แบบฟูลสเกลแบบนี้นะครับอันนี้จดทะเบียนกันผู้หญิงนะครับในทางกฎหมายนะครับเราจะถือว่าบุคคลที่มีสิทธิ์นะครับในการรับมรดกนะครับถ้ายังอยู่นะพ่อแม่ยังอยู่นะครับนั่นคือวันนี้นี่นะครับออกไปอันหนึ่งนะครับอันนี้มีปัญหาเอาเมียน้อยได้ไหมครับได้ถูกต้องครับเมียน้อยไม่ได้นะครับยกเว้นถ้าเป็นกรณีไปเปิดร้านค้าทำมาหากินร่วมกันเมียน้อยก็อาจจะใช้สิทธิทางศาลเขาอ้างว่าเป็นไงครับทรัพย์ที่ทำมาหาได้ร่วมกันอันนั้นเขาอาจจะยกเป็นข้อต่อสู้ในการขอแบ่งทรัพย์ที่เป็นทรัพย์มรดกก็ได้แต่ไม่ได้อ้างเข้าไปในเรื่องมรดกเพราะว่าไม่จดเมียน้อยไม่มีสิทธิ์แต่นะครับมันเกิดปัญหาลูกเมียน้อยลูกเมียน้อยมีสิทธิ์ไหมครับใช่แต่ว่าพฤติการในการแสดงออกนะเดี๋ยวนี้ผมเห็นเยอะเลยนะคนนี้ก็รับรู้ลูกตายคนนี้แหละลูกเมียสองเยอะเลยในปรึกษาที่ผมเนี่ยลูกมีเมียสองเมียสามนะครับแต่เขาแสดงออกจดทะเบียนลูกเนี่ยที่เขาได้เพราะอะไรเกิดมาเป็นยังไงตอนคลอดออกมาเป็นยังไงพ่อไปแจ้งเกิดไหมต้องไปแจ้งเกิดนะครับพ่อเป็นคนไปแจ้งเกิดแล้วเวลาเอาลูกต้องเอาเข้าทะเบียนบ้านไหมเข้าทะเบียนบ้านใครเข้าทะเบียนบ้านพ่อหรือไม่เข้าทะเบียนบ้านพ่อเข้าทะเบียนบ้านแม่แต่ก็ต้องเอาสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านพ่อไปยืนยันว่าพ่อแม่ชื่ออะไรถูกไหมถูกไหม3ใครเป็นคนส่งเสียเลี้ยงดูพาไปหาใครพาไปหาปู่กับย่าบอกกับคนข้างบ้านด้วยว่าเนี่ยลูกฉันแหมมันก็มีลูกหลายคนไปหน่อยนะก็ได้เมียนี้ก็มีลูกอีกคนนึงส่งเสียเลี้ยงดูอุปการะเลี้ยงดูไหมให้ใช้ชื่อนามสกุลไหมส่วนใหญ่ลูกเมียน้อยจะใช้ชื่อนามสกุลบิดาเพราะตอนไปแจ้งเกิดปรึกษากับอำเภอแล้วอำเภอแนะนำว่าถ้าอยากมีมรดกได้ทรัพย์สินของเขาต้องใช้ชื่อของพ่อนะนามสกุลของพ่อนะลูกเมียน้อยมักจะใช้นามสกุลของบิดานะครับถือว่าเป็นการรับรองโดยพฤตินัยนะครับเป็นบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองมีสิทธิ์เสมือนกับเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายมีสิทธิ์รับมรดกเสมือนบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นลูกเมียน้อยมีสิทธิ์มาตรา1627แน่ใช่หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ใช่ครับพี่จักรินแป๊บนึงอีกแป๊บนึงจบแล้วครับเดี๋ยวพยาบาลรอแล้วบุคคลพวกนี้นะครับถือเป็นสาระสำคัญถ้ายังมีอยู่นะครับคนอื่นนะครับพี่น้องพวกนี้จะไม่ได้จะตัดหมดเลยนะครับจะไม่ได้เลยโดยบางท่านเนี่ยก็คือทำไมครับเขาถ้าพ่อแม่อยู่นะครับลูกอยู่นะครับ
คู่สมรสเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ แต่โดยหลักเนี่ยจะถือเป็นหลักการว่าถ้าบุคคลเหล่านี้อยู่ทำไมครับ คนที่เหลือเป็นไงครับ ไม่ได้เลยนะครับหลักคิดจะเป็นอย่างนี้ หลักคิดเขาใช้คำว่าญาติสนิทตัดญาติห่างญาติสนิทคือใครพ่อแม่สนิทไหมครับอันนี้ลูกสนิทไหมครับหนึ่งหลานสนิทไหมครับหลานจะได้ก็ต่อเมื่อลูกไม่อยู่แล้ว หลานรับมรดกแทนที่นะครับ มีนะครับของผมเนี่ยเจอบ่อยนะครับ ลูกตายก่อนพ่อแม่หลานก็ไปรับมรดกแทนที่นะครับ ในส่วนตรงนี้เห็นไหมครับ การแบ่งมรดกจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ใส่ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณท่านทีมงานจากวิทยากรจากอัยการนะคะ